มินมินมินผมขอโทษมินคุณเป็นไรอ่ะมินผมขอโทษ หลังจากที่มิ้นแฟนสาวของต้าเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตต้าก็คอยโทษว่าเป็นความผิดของตัวเองทำให้เก็บตัวอยู่คนเดียวจนต้าต้องย้ายไปอยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัดมาเลยกับโทรศัพท์ แสดงอาทิตย์ Good morning teacher sit down Thank you teacher นักเรียนวันนี้ก็จะมีเด็กใหม่มาขอเชิญเด็กใหม่เลยค่ะ หลอกบอกว่ามือ ไม่ใช่แนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักหน่อยบอกด้วยว่ามาจากไหน สวัสดีครับ ผมชื่อนาวินครับ ชื่อเล่นชื่อต้าครับมาจากโรงเรียนเขมาพิรัตต้ารามครับ นาวินเธอไปนั่งข้างเชอร์มานนะไปเลย พี่จ๋า นักเรียนเงียบๆจากที่เมื่อวานครูได้สอนเรื่องลอกไปนะคะ ให้นักเรียนไปทำรายงานนะคะจับคู่2 คน แล้วก็รายงานส่งอาทิตย์หน้านะคะ นาวินถ้าเธอไม่เข้าใจในบทเรื่องไหนให้เธอถามเชอร์มานได้ อย่าลืมส่งรายงานอาทิตย์หน้านะครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แสดงอาทิตย์ Thank you teacher see you again goodbye ต้าเธอเข้าใจเรื่องที่ครูสอนปะ ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ ที่โรงเรียนเดิมเราก็ไม่ค่อยเข้าใจ เฮ้ยต้านายเป็นอะไรอ่ะ แล้วทำไมนายดูเศร้าจัง ก็ไม่เห็นว่านายจะคุยกับเพื่อนคนไหนเลย นายมีอะไรก็บอกเราได้นะเว้ย เมื่อก่อนที่เราจะย้ายมา เราเกิดอุบัติเหตุกับแฟนแล้วแฟนเราก็ เฮ้ยต้าเราแสดงความเสียใจด้วยนะเว้ย เฮ้ยต้าไม่มีใครเข้มแข็งได้ตลอดไป แล้วก็ไม่มีใครอ่อนแอได้ตลอดกาลด้วยนะเว้ย เนี่ยต้าเวลาจะช่วยทุกอย่างดีขึ้น แต่เวลาไม่ได้ช่วยทุกอย่างเหมือนเดิมเครียดเลย เนี่ยต้าถ้าหนูไม่เข้าใจอ่ะเดี๋ยวเราจะช่วยอธิบายให้ เครื่องกลได้แก่อุปกรณ์ที่ช่วยให้การทำงานสะดวกขึ้นหรือง่ายขึ้น มี6 ประเภท ได้แก่ลอกเป็นเครื่องกลที่นิยมใช้กันมากในโรงงานหรือในงานสนาม อย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆ คือการซ่อมหรือวางท่อประปา แรงเท่ากับ F ระยะทางเท่ากับ S ทำให้มวลวัตถุเท่ากับ M ดังนั้นงานที่ให้แก่ลอกคือ Fs ส่วนงานที่ได้จากลอกคือ Mgs ถ้าไม่มีการสูญเสียพลังงานจากกฎการอนุรักษ์พลังงานจะได้ งานที่ให้กับพลังงานเท่ากับงานที่ได้รับจากลอก Fs เท่ากับ Mgs คานเป็นเครื่องกลใช้ผูกกันทั่วไป เช่นแฉลงค้อนงัดตะปูเป็นต้น ถ้าไม่มีการสูญเสียพลังงาน จากกฎการอนุรักษ์พลังงานจะได้ งานที่ให้กับคานเท่ากับงานที่คานยกวัตถุ Fs เท่ากับ Mgh ล้อกับเพลาถ้าไม่มีการสูญเสียพลังงานจากกฎการอนุรักษ์พลังงาน จะได้งานที่ให้กับล้อเท่ากับงานที่ได้จากเพลา F1S1 เท่ากับ F2S2 พื้นเอียงถ้าไม่มีการสูญเสียพลังงาน จากกฎการอนุรักษ์พลังงาน จะได้งานที่ใช้ดึงรถเท่ากับงานที่ใช้ในการยกรถขึ้นในแนวดิ่ง
FS เท่ากับ MGH สกรูถ้าไม่มีการสูญเสียพลังงานจากกฎการอนุรักษ์พลังงานกล จะได้งานที่ใช้หมุนสกรู1 รอบเท่ากับงานที่ใช้ในการยกรถในแนวดิ่งได้ระยะทาง1 เกลียว F คูณ2 pi r เท่ากับ mgs ริมถ้าไม่มีการสูญเสียพลังงานจากกฎการอนุรักษ์พลังงานกล จะได้งานที่ให้กับริมเท่ากับงานที่ได้จากริม FH เท่ากับ WL เข้าใจปะ เข้าใจแล้ว ขอบใจพลอยมากนะ ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพร่างพราวประกาย หลังจากไม่นานต้ากับพลอยก็ได้สนิทกันมากขึ้นทำให้ต้ากลับมาเป็นต้าคนเดิม ตั้งใจเรียนร่าเริง และทำให้ต้าประสบผลสำเร็จในการเรียน ก็ขอบใจพลอยมากนะ ที่ทำให้เราลืมเรื่องอดีตอ่ะ ไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว เนี่ยเราก็ขอขอบใจพลอยด้วยนะ เราอะสอบติดวิศวะด้วยแหละ เฮ้ยจริงอ่ะข้อสอบยากปะ ไม่ยากหรอกเนี่ยเราเอามาให้พลอยดูด้วย นี่นะ เราอะต้องการยกน้ำที่มีน้ำหนัก 20 กิโลกรัมให้ขึ้นจากบ่อสูง 7 เมตร เราอะจะต้องออกแรงดึงลอกเท่าไหร่เราก็ใช้นี่ FS เท่ากับ MGS F เรายังไม่รู้แล้วก็ใส่ F ไว้ส่วน S ก็คือระยะทางก็คือ 7 เท่ากับ M ก็คือมวลก็จะเท่ากับ 20 คูณ 9.8 9.8 นั่นก็คือค่าเฉพาะของแรงโน้มถ่วงของ G ส่วน S นั่นก็คือ 7 เราก็คูณกันให้เสร็จสับเรียบร้อยก็ F แล้วก็ 7 จะเท่ากับ 1,372 เราก็ใส่ F ไว้คือเรายังไม่รู้ แล้วก็เอา 1,372 หารด้วย 7 F ของเราก็จะได้เท่ากับ 196 นิวตัน ดังนั้นเราจะต้องใช้แรงดึงลอก196 นิวตัน เก่งมากเลย อย่างไรเมื่อได้รู้บอกทีอยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมา แค่ร้องว่าอายยายาอายยายาก็พอ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลุ่มพวกเรานะคะ4/3นะคะก็อีกกลุ่มนึงนะคะหรือกลุ่มที่2นะคะก็จะมาถ่ายละครมิวสิกนะคะเรื่องลอกหรืออะไรกันแดะค่ะนะคะตอนนี้ก็กำลังจัดฉากกันอยู่นะคะตั้งหลายฉากวาง ต้าเราเข้าใจเรื่องนี้คือสองอย่าง เราไม่ค่อยเข้าใจ เฮ้ยต้าเป็นอะไรเราไม่เห็นนายจะยิ้มเลยแล้วก็ไม่เห็นจะคุยกับเพื่อนคนไหนเลยนายเป็นอะไรคะเนี่ยบอกเราได้นะเว้ย ก็ก่อนที่เราจะย้ายมา เราได้เกิดอุบัติเหตุกับแฟน ต้าเธอเข้าใจเรื่องนี้คือสองป่ะ เรายังไม่ค่อยเข้าใจที่โรงเรียนเดิมเราก็เรียนไม่ค่อยเข้าใจ เฮ้ยต้านายเป็นอะไรอ่ะทำไมหน้านายดูเศร้าจังแล้วทำไมนายไม่เห็นคุยกับเพื่อนคนไหนเลยมีอะไรก็บอกเราได้นะเว้ย ก็ที่โรงเรียน อ๋อแม่มาตี พยายาม ต้าเธอเข้าใจเรื่องนี้คือสองไหม เราไม่ค่อยเข้าใจ ที่โรงเรียนเดิมเราก็เรียนไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เฮ้ยต้านายเป็นอะไรอ่ะทำไมนายดูเศร้าจังแล้วทำไมไม่เห็นคุยกับเพื่อนคนไหนเลยมีอะไรก็บอกได้นะเว้ย ก็ที่ ต้าเธอเข้าใจเรื่องนี้คือสองป่ะ เ
ก่อนที่เราจะย้ายมา เราเกิดอุบัติเหตุกับแฟนแล้วแฟนเราก็ เฮ้ยต้าเราแสดงความเสียใจด้วยนะเว้ยต้าไม่มีใครอ่อนแอได้ตลอดไปมันต้องใครแข็งก่อนขอโทษ เธอหากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกัน แต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้อง